ขนมปังหน้าหมูน้ำอาจาดสวัสดีครับคุณผู้ชมดูส่วนผสมกันครับ3อย่างนี้หั่นแช่เย็นไว้รอทำน้ำอาจาดได้เลยครับกระเทียมรากผักชีพริกไทยเม็ดโขลกรวมกันโขลกให้ละเอียดเทรวมกับหมูบดแครอทใบหอมแป้งมันผงหมักเนื้อเกลือน้ำตาลผงชูรสผงปรุงรสไข่ไก่ผสมจนเข้ากันแล้วพักไว้15นาทีนำส่วนผสมมาทาบางๆให้เต็มแผ่นขนมปังขนมปังแผ่นให้นำไปตากแดดผึ่งลมผึ่งในตู้เย็นหรืออบใช้ไฟอ่อนเพื่อไล่ความชื้นเวลาทอดก็จะกรอบดีครับตั้งน้ำมันใช้ไฟกลางอ่อนทดสอบความร้อนโดยใช้เศษขนมปังทาหน้าหมูด้วยไข่ก่อนลงทอดช่วยทำให้หมูไม่แตกและสีสวยอีกด้วยครับทอดเสร็จแล้วถ้ามีกระดาษซับมันก็จะดีมากครับแต่ผมไม่มีการทำน้ำอาจาดให้ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าเกลือน้ำตาลคนน้ำตาลกับเกลือให้ละลายเติมน้ำส้มสายชูรอให้เดือดปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นชิมรสให้ออกเปรี้ยวหวานนะครับ
พอเย็นแล้วก็เอาไปรวมกับส่วนผสมที่เตรียมไว้ก็เป็นอันเสร็จตัดแต่งเป็นชิ้นตามใจชอบได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ